รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุขโดยศูนย์สันติสุขกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ส่วนหน้านำเสนอร่วมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรมุสลิมในภาคใต้เป็นพิเศษเสด็จแปรพระราชฐานไปประทับแรมณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศเป็นประจำทุกปีเสด็จไปทรงเยี่ยมเยียนพระสงฆ์นิกรมุสลิมในท้องถิ่นทุรกันดารห่างไกลให้ราษฎรได้มีโอกาสเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดและทรงสอบถามถึงทุกสุขของราษฎรพระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อพัฒนาอาชีพและยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนในการประกอบอาชีพบางรายที่เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงอันสุดวิสัยที่จะช่วยตนเองได้จะทรงรับไว้เป็นคนไข้พระบรมราชานุเคราะห์ทรงรับเด็กกำพร้าอนาถาชาวมุสลิมเข้าอยู่ใต้พระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเด็กเหล่านี้ได้รับการเลี้ยงดูมีการศึกษาและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์และไม่รู้สึกมีปมด้อยอีกทั้งยังเป็นที่มาของเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับลุงวาเต็งปูเตะพระสหายแห่งสายบุรีซึ่งแสดงให้เห็นถึงความผูกพันลึกซึ้งระหว่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระสงฆ์นิกรของพระองค์ที่เป็นมุสลิมสามัญชนธรรมดารวมทั้งเป็นจุดกำเนิดของตำนานปลาร้องไห้ที่บ้านปาตาติมอร์ซึ่งสะท้อนถึงพระเมตตาที่พระเจ้าแผ่นดินไทยพระองค์นี้มีต่อพระสงฆ์นิกรผู้ยากไร้ของพระองค์อย่างหาที่เปรียบมิได้เมื่อเกิดเหตุการณ์เผาโรงเรียนกว่า30แห่งพร้อมกันในจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อกลางปีพุทธศักราช 2536 หลายท่านคงนึกถึงภาพแห่งความประทับใจที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมผู้นำศาสนาอิสลามและราษฎรของพระองค์ณมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2536 ภายหลังเหตุการณ์ไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ปะทุรุนแรงขึ้นในปี 2547 หลายท่านคงนึกถึงแนวทางพระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งได้รับการน้อมนำมาเป็นยุทธศาสตร์หลักของทางราชการในการเสริมสร้างสันติสุขในพื้นที่ดังกล่าวมาจนถึงทุกวันนี้Raja Bhumipol beliau memelihara kos akan penduduk Islam di selatan. Setiap tahun, beliau pergi untuk tinggal di istana Taksin Rajaniwet. Beliau pergi menziarah penduduk Islam di kawasan terpencil untuk orang-orang mempunyai peluang untuk hadir di hadapan dengan hampiran. Dan beliau bertanya kepada distress dan kebahagiaan rakyat. Memberi proyek diraja daripada inisiatif untuk pembangunan kerjaya dan meningkatkan semangat kehidupan rakyat. Memberi hartanya bagi rakyat menjadi membiayai dalam bekerja. Sesetengah pesakit, ia penyakit yang boleh membawa maut yang melebihi untuk membantu sendirinya. Beliau akan menerima pesakit itu di bawah naungan raja. Beliau menerima anak-anak yatim melarat yang beragama Islam di bawah naungan raja. Dan kanak-kanak ini diberi makan dan pendidikan dan kesejahteraan yang lebih baik, dan mereka mempunyai maruah diri manusia dan tidak berasa rendah.
Ia juga menjadi sumber cerita mengenai Pak Cik Wateng Putih, sahabat raja di Saiburi. Ini menunjukkan ikatan yang mendalam antara raja dengan rakyatnya yang beragama Islam, yang menjadi orang awam serta asal legenda ikan menangis di Kampung Patah Timur. Ini menunjukkan rahmat raja kepada penduduknya yang miskin. Apabila sekolah dibakar serentak, lebih daripada 30 sekolah di wilayah Sempadan Selatan pada pertengahan tahun 2536 era Boga. Ramai daripada Anda mungkin ingat gambar kasan Nyang Raja dan Permaisuri menziarah pemimpin agama Islam dan penduduknya di Masjid An-Jami' An-Faton pada 21 Oktober 2536 era Boga. Selepas pergolakan di wilayah Sempadan Selatan telah didedas dipergiatkan dalam tahun 2547 era Boga. Ramai daripada Anda mungkin ingat garis panduan diraja memahami aksi pembangunan dan falsafah ekonomi mencukupi yang telah menjadi strategi untuk bagi kerajaan dalam mengukuhkan keamanan di kawasan yang tersebut sehingga hari ini. ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์สันติสุขกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าโทรศัพท์073 452 535